ดุจประทีปส่องประเทืองเรืองประเทศเกียรติปกเกตทั่วแดนทองผ่องสยามเฉลิมชนราชแท้สองก้องเขตคามพักองค์รามวชิรเกล้าเจ้าแผ่นดินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างการทางพิเศษแห่งประเทศไทย